สียงเจ้ยแจ้วดังแว่วมาแต่ไกลท่ามกลางแมกไม้เขียวขจีภาพเงาปราดเปรียวโลดแล่นไปมาบ่งบอกถึงชีวิตชีวาของสรรพสัตว์หนึ่งในนั้นคือเจ้าจ๋อผู้แสนซุกซนสัตว์โลกแสนรู้ผู้เป็นญาติใกล้ชิดกับมนุษย์คลิปวิดีโอนี้จะพาทุกท่านไปสำรวจเรื่องราวอันน่าสนใจของลิงตั้งแต่ต้นกำเนิดวิวัฒนาการพฤติกรรมอันชาญฉลาดและความสัมพันธ์กับมนุษย์พร้อมทั้งสำรวจภัยคุกคามที่ลิงกำลังเผชิญและแนวทางการอนุรักษ์เพื่อให้เพื่อนร่วมโลกเหล่านี้ยังคงอยู่คู่ผืนป่าต่อไปลิงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในอันดับไพรเมทเช่นเดียวกับมนุษย์ชิมแปนซีกอริลลาและอุรังอุตังลักษณะเด่นของลิงคือมีหางยาวนิ้วมือและนิ้วเท้าใช้หยิบจับสิ่งของได้อย่างคล่องแคล่วดวงตากลมโตมองเห็นได้ดีและสมองที่มีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดตัวทำให้ลิงเป็นสัตว์ที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างมากจากหลักฐานทางฟอสซิลบรรพบุรุษของลิงปรากฏขึ้นบนโลกเมื่อประมาณ55ล้านปีก่อนในยุคอีโอซีนลิงยุคแรกมีขนาดเล็กอาศัยอยู่บนต้นไม้และกินแมลงเป็นอาหารต่อมาลิงได้วิวัฒนาการออกเป็นหลายสายพันธุ์กระจายไปทั่วโลกตั้งแต่ป่าเขตร้อนทุ่งหญ้าสวรรณาไปจนถึงยอดเขาสูงปัจจุบันลิงถูกแบ่งออกเป็น2 กลุ่มใหญ่คือลิงโลกใหม่และลิงโลกเก่าลิงโลกใหม่อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาใต้และอเมริกากลางมีลักษณะเด่นคือมีรูจมูกกว้างหางยาวสามารถใช้เกาะเกี่ยวได้เหมือนแขนอีกข้างตัวอย่างเช่นลิงแมงมุมลิงฮาวเลอร์และลิงมาโมเซตส่วนลิงโลกเก่าอาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกาและเอเชียมีรูจมูกแคบหางไม่สามารถใช้เกาะเกี่ยวได้ตัวอย่างเช่นลิงบาบูนลิงแสมและลิงกังลิงเป็นสัตว์สังคมอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงมีการจัดระเบียบทางสังคมที่ซับซ้อนมีหัวหน้าฝูงมีการแบ่งหน้าที่และมีการสื่อสารกันด้วยเสียงท่าทางและการแสดงออกทางสีหน้าการอยู่รวมกันเป็นฝูงช่วยให้ลิงสามารถป้องกันตัวจากศัตรูหาอาหารและเลี้ยงดูลูกอ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพความเฉลียวฉลาดของลิงเป็นที่ประจักษ์พวกมันสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วสามารถแก้ปัญหาใช้เครื่องมือและแม้กระทั่งวางแผนล่วงหน้ามีการศึกษาพบว่าลิงบางชนิดสามารถจดจำใบหน้าของมนุษย์ได้สามารถสื่อสารกับมนุษย์โดยใช้สัญลักษณ์และสามารถแสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเช่นความสุขความเศร้าความโกรธและความกลัวความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับลิงมีความซับซ้อนในบางวัฒนธรรมลิงถูกยกย่องให้เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญาความคล่องแคล่วและความซุกซนในขณะเดียวกันมนุษย์ก็ใช้ประโยชน์จากลิงในด้านต่างๆเช่นการทดลองทางวิทยาศาสตร์การแสดงและการเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างไรก็ตามการกระทำของมนุษย์ก็เป็นภัยคุกคามสำคัญต่อการดำรงชีวิตของลิงการทำลายป่าการล่าและการค้าสัตว์ป่าล้วนส่งผลกระทบต่อประชากรลิงทั่วโลกหลายสายพันธุ์กำลังตกอยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์หากไม่เร่งแก้ไขเพื่อนร่วมโลกเหล่านี้อาจหายไปจากโลกใบนี้ตลอดกาลการอนุรักษ์ลิงจึงเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนการปกป้องพื้นที่ป่าการปราบปรามการล่าสัตว์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและการให้ความรู้แก่ประชาชน
ล้วนเป็นส่วนสำคัญในการอนุรักษ์ลิงเพื่อให้พวกมันยังคงอยู่คู่ผืนป่าเป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายทางชีวภาพและเป็นมรดกทางธรรมชาติให้กับลูกหลานในอนาคตการศึกษาเกี่ยวกับลิงยังคงดำเนินต่อไปนักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นคว้าเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการพฤติกรรมและความสามารถของลิงให้มากยิ่งขึ้นความรู้เหล่านี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราเข้าใจลิงมากขึ้นแต่ยังช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วยเรื่องราวของลิงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเต็มไปด้วยสีสันและแฝงไปด้วยแง่คิดพวกมันเป็นสัตว์ที่ฉลาดน่ารักและมีความสำคัญต่อระบบนิเวศเราควรเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับพวกมันอย่างสันติและร่วมมือกันอนุรักษ์พวกมันเพื่อให้ลิงยังคงเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ตลอดไปคลิปวิดีโอนี้ได้นำเสนอเรื่องราวของลิงตั้งแต่ต้นกำเนิดวิวัฒนาการพฤติกรรมความสัมพันธ์กับมนุษย์ภัยคุกคามและแนวทางการอนุรักษ์หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมและกระตุ้นให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์ป่าการปกป้องลิงไม่ใช่เพียงแค่การปกป้องสัตว์ชนิดหนึ่งแต่เป็นการปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพปกป้องระบบนิเวศและปกป้องอนาคตของโลกใบนี้เราทุกคนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์เริ่มต้นจากการเรียนรู้การเข้าใจและการลงมือทำแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้เสียงเจ้ยแจ้วของลิงยังคงดังก้องอยู่ในป่าเป็นเสียงแห่งชีวิตเสียงแห่งความหวังและเป็นเสียงที่เตือนใจเราให้ร่วมมือกันอนุรักษ์ธรรมชาติเพื่อให้เสียงเหล่านี้ยังคงดังก้องต่อไปอีกนานเท่านานการอนุรักษ์ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนร่วมกันปกป้องร่วมกันอนุรักษ์เพื่อโลกที่สวยงามและยั่งยืนสำหรับทุกชีวิตบนโลกใบนี้หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่านหันมาสนใจและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ลิงและสัตว์ป่าอื่นๆเพื่อให้พวกมันยังคงอยู่คู่โลกใบนี้ต่อไปเป็นเพื่อนร่วมโลกเป็นมรดกทางธรรมชาติและเป็นความภาคภูมิใจของมวลมนุษยชาติตลอดไปขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย